ฮ้ยพอเห็นของจริงแล้วหลังใหญ่มากเลยครับก็ใหญ่อยู่ขนาดที่ดินเนี่ย300ประมาณ300ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 2,000 ตารางเมตร 2,000 ตารางเมตร 2,000 ตารางเมตรประมาณนั้นพอมาปลูกบ้านสร้างบ้านหลังเนี้ยไอสิ่งที่จะคอนเซิร์นมากที่สุดเป็นเรื่อง privacy บ้านมันอยู่ใกล้ๆกันเนาะจะทำยังไงโจทย์มันคือทำยังไงให้ผู้อยู่อาศัยในบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านมีความเป็นส่วนตัวมากที่สุดแต่ก็ยังอยู่กับเพื่อนบ้านได้แล้วก็ความเป็นส่วนตัวของเพื่อนบ้านด้วยประมาณนั้นทีนี้หลังเนี้ยที่เราเห็นก็คือถ้ามองภายนอกอ่ะก็จะเป็นบ้านลักษณะเหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะใช่แล้วก็จะมีการเจาะช่องเปิดซึ่งช่องเปิดไม่ได้เยอะเลยส่วนหนึ่งก็คงอย่างที่แพทบอกเรื่องความเป็นส่วนตัวใช่ใช่แต่ก็จะเห็นว่าลักษณะของช่องเปิดเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่เหมือนแพทเฉือนใช่แล้วก็ให้ช่องเปิดมันหุบเข้าไปข้างในนะเล่าให้ฟังถึงเรื่อง exterior หรือการออกแบบภายนอกหน่อยพอดีด้านหน้าบ้านเนี่ยมันหันหน้าทิศตะวันตกพอดีมันก็เลยแบบประจวบเหมาะพอดีว่าแบบมันต้องกันแสงในทางทิศตะวันตกกันแดดกันความร้อนยังไงเพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่มันเกิดขึ้นทางด้านฝั่งเนี้ยมันก็ต้องเป็นฟังก์ชันที่ไม่ใช่พื้นที่อยู่อาศัยหลักอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทึบหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ว่ามันมาเป็นตัวสกรีนให้ฟังก์ชันข้างหลังเลยอะไรเงี้ยแต่แมสซิ่งที่เห็นว่ามันเป็นกล่องปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีช่องเปิดเนี่ยคือมันด้วย proportion ของมันมั้งที่มันเป็นกล่องใหญ่ๆเนาะแล้วแต่ว่าช่องเปิดข้างในเนี่ยจริงๆเมื่อเทียบกับสเกลคนเนี่ยไม่ได้เล็กเลยมัน2เมตรกว่าคูณ2เมตรกว่าอะไรเงี้ยแล้วการที่แพทเฉือนเนี่ยส่วนหนึ่งถ้าให้เดาก็เป็นเรื่องของการที่กันแสงเข้าไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันมีองศาหรืออะไรที่มันการคำนวณอะไรไหมจริงๆไอ้อันเนี้ยมันเกี่ยวกับที่ทางแดดแต่มันเป็นเรื่องของการเล่นกับเงาของแสงอาทิตย์ที่มันแบบอาทิตย์ที่มันหมุนไปในแต่ละช่วงเวลาเงามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลาของวันแล้วก็ไอ้ดีเทลเนี้ยมันถูกใช้ไปรอบบ้านเลยโอเคครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะถามแพทเพิ่มเติมก็คือทางเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าส่วนของประตูเข้ามาปุ๊บแพททำเป็นทางลาดขึ้นไปด้านบนนะอยากรู้ว่าทำไมแพทถึงต้องยกขึ้นไปสูงแบบนี้แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีทางเข้าด้วยนั่นแสดงว่าชั้น1มันก็มีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่นะแต่ว่าตรงนั้นเหมือนจะเป็นบันไดทางเข้าหลักมากกว่าจริงๆแล้วมันแบ่งพื้นที่กันยังไงฮะคือชั้น1เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเซอร์วิสทั้งชั้นเลยแล้วก็ living space หลักเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ชั้น2แต่ว่าตรงกลางบ้านเนี่ยมันจะมีคอร์ดอยู่เพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่เซอร์วิสเนี่ยมันจะล้อมตัวคอร์ดดินที่เป็นคอร์ดกลางบ้านที่มันยกขึ้นเป็นเลเวลที่ชั้น2เราก็เลยต้องยกไอ้ตัวพื้นที่ตรงเนี้ยขึ้นมาสักครึ่งชั้นเพื่อที่ว่าจะเข้าบ้านได้ง่ายขึ้นไม่ชันเกินไปอะไรเงี้ยมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมตรงนี้มันต้องยกก็คือเป็นการแยก circulation ทางสัญจรชัดเจนเลยสมมุติถ้าเกิดว่ามาถึงจอดรถหน้าบ้านก็สามารถมาช่วยถืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะแล้วก็เวลาช่างมาก็ใช่แล้วช่างมาก็ขึ้นเข้าทางนี้ได้หรือว่าเข้าข้างหลังแล้วก็มันมีอีกนิดนึงคือตรงเนี้ยเราคิดถึงเรื่องของการใช้งานของผู้สูงอายุไว้แล้วก็คือตรงนี้มันจะมีแรมป์เนาะเข้าไปนิดนึงเข้าไปแล้วก็ข้างในมันจะมีลิฟท์ที่ขึ้นต่อ1 2 3 4ได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยครับส่วนเซอร์วิสนี่เราอาจจะไม่ได้เข้านะแต่อย่างน้อยก็ให้เห็นว่าในการออกแบบแพทคิดมาหมดแล้วว่ามันจะแยกกันไม่ได้ไปปะปนกันระหว่างส่วนของเมดกับเจ้าของที่อยู่ภายในโอเคครับเดี๋ยวตรงนี้ให้แพทพาไปดูทางเข้าด้านหน้าหน่อยฮะได้เลยครับครับให้แพทเล่าถึงโจทย์ก่อนแล้วกันrequirement โจทย์แล้ว brief มันเหมือนกับเป็นว่าเราคุยกับเจ้าของบ้านมาตั้งแต่ตอนก่อนที่จะสร้างบ้านหลังนี้ละมันก็เลยเริ่มรู้ requirement ว่ามันจะเป็นยังไงหลักๆผู้ใช้สอยเนี่ยเขาจะเป็น2ครอบครัวคือเหมือนครอบครัวพ่อแม่กับครอบครัวลูกพอเวลาเริ่มโตขึ้นมั่นคงขึ้นก็อยากย้ายกลับมาอยู่กับพ่อแม่เพื่อดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยมันมีความน่ารักของครอบครัวนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะมีแค่2 master bedroom เป็นหลักแล้วก็อาจจะมีห้องนอนเล็กๆอีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นห้องนอนแขกส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนของ public ไปในส่วนของที่ชั้น2ห้องนอนจะอยู่ที่ชั้น3อะไรเงี้ยครับในชั้น4มันก็จะเป็นแบบสวนอะไรเงี้ยหลักๆมันจะเป็นเรื่องของการเชื่อมกันระหว่างครอบครัวพ่อแม่กับครอบครัวลูกดีกว่าว่ามันเขาจะมาอยู่ร่วมกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจุดนี้ก็คือเป็นโจทย์หลักว่าทำยังไงให้หาพื้นที่ตรงกลางที่อาจจะเชื่อมโยงมีเป็นสัมพันธ์ร่วมกันแต่ก็ต้องแยกเป็นส่วนตัวได้เหมือนกันใช่หลังจากที่แพทได้ความต้องการของเจ้าของบ้านมาแล้วเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่เราคุยกันก็คือแพทบอกว่าแพทจะมีการทำ conceptual drawing ให้กับลูกค้าด้วยซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากแล้วก็คิดว่ามันเป็นหนึ่งวิธีการทำงานของแบบออฟฟิศแพทเองเลยใช่แล้วอยากรู้ว่า
ทำไมถึงมีวิธีการแบบนี้แล้วกับบ้านหลังนี้เนี่ยต้องการสื่ออะไรสิ่งที่แก๊ปถามเนี่ยเรื่อง conceptual drawing เนี่ยคือมันเหมือนเป็นรูปที่เราใช้สำหรับการแปลง brief ที่เราได้รับมาเนี่ยเพราะว่า brief ที่ได้รับมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นความต้องการเป็นโจทย์ต่างๆอะไรเงี้ยที่เป็นลักษณะเป็นข้อความเนาะแต่มันยังไม่ถูกแปลงเป็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยโจทย์เนี่ยที่ได้รับมาตอนแรกมันคือเหมือนกับว่าครอบครัวพ่อแม่กับครอบครัวลูกเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงรูปที่เขียนขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุยกันผ่านคอร์ดคนคุยกันผ่านหน้าต่างคุยกันผ่านคอร์ดซึ่งเป็นเหมือนสื่อกลางอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราถามในแง่การคิดงานคือดูได้ไงว่ามันต้องเป็นภาพคอร์ดดูได้ไงว่าเป็นภาพหน้าต่างเป็นอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าไอ้ภาพตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนหัวใจเป็นคีย์หลักของการออกแบบหรือเปล่าหรือว่าจริงๆมันจะมายังไงอย่างเงี้ยมันจะเริ่มมายังไงใช่ไหมคือพอได้บรีฟมาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มรู้แล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วทีเนี้ยมันจะเจอจุดเชื่อมโยงเข้าด้วยกันทีเนี้ยการแปลงการเชื่อมโยงการเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะถูกแปลงออกมาเป็นไอ้รูปอันเนี้ยเป็น drawing อันนี้ทั้งที่จริงๆฟอร์มอะไรเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยแต่รู้แต่ว่าสิ่งที่อยากมีคือแน่ๆคอร์ดพื้นที่ตรงกลางกับลักษณะของช่องเปิดหรือหน้าต่างที่ให้คนสื่อสารกันได้ใช่ซึ่งในแต่ละโปรเจกต์ของแพทก็คือจะหาไอ้คีย์ตรงนี้ก่อนใช่ไหมว่าแบบสิ่งที่ลูกค้าต้องการเป็นตัวอักษรเป็นอะไรมาเนี่ยมันจะเกิดเอลิเมนต์อะไรบ้างถูกแปลงเป็นภาพก่อนเพราะว่างานของเราเนี่ยเราเวิร์คด้วยกายภาพเนาะเราทำงานกับกายภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลงพวกคำพูดหรือว่าข้อความอะไรเงี้ยมาเป็นกายภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็พอกายภาพมันเริ่มได้แล้วเนี่ยมันถูกพัฒนาต่อกลายเป็นรูปทรงเลขาคณิตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้งานแต่ละงานในแต่ละโครงการแต่ละหลังอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองมันจะไม่ซ้ำกันเพราะว่าเนื้อหาของแต่ละงานเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันอยู่แล้วประมาณนั้นโอเคให้แพทเล่าถึง approach ที่นึงแล้วกันว่าแบบอยากให้คนที่เข้ามาบ้านรู้สึกยังไงการออกแบบบันไดวัสดุต่างๆที่ใช้รวมไปถึงตรงนี้จะเห็นว่าโหมันมีนอกจากประตูที่แบบมีกระจกใหญ่ดูโปร่งแล้วเนี่ยข้างบนมีสกายไลท์อีกใช่แล้วช่องแสงลงมาเลยฮะดีไซน์ด้านหน้ามันยังไงบ้างจากที่พาเดินมาเมื่อกี้เนาะเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันต้องยกสเต็ปขึ้นมาประมาณสักครึ่งชั้นอะไรเงี้ยอย่างที่เห็นข้างหน้าเนี่ยเพื่อที่จะว่าบันไดที่จะเข้าประตูหลักของบ้านเนี่ยไม่ชันเกินไปพอมันเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะมีสกายไลท์ทุกฟังก์ชันของบ้านหลังเนี้ยจะมีช่องเปิดเป็นของตัวเองสเปซเนี่ยก็จะคือสกายไลท์ด้านบนเพื่อดึงแสงธรรมชาติเข้ามาตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นสเปซเนี่ยจะไม่ทึบจะไม่มืดอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเราคิดว่าน่าสนใจเพราะตอนแรกมองเข้ามาอย่างที่บอกมันทึบแต่พอขึ้นบันไดมาเนี่ยกลายว่าตรงนี้มันเหมือนโดนคว้านไปเหมือนกันนะแล้วมันก็ทำให้แมสที่เคยดูแบบภายนอกดูแน่นๆดูน่าจะหนักๆอะไรเงี้ยตรงนี้กลายเป็นดูโปร่งโล่งไปเลยเพราะว่าความทึบเนี่ยพอมองจากทึบข้างนอกเนาะแล้วมันเป็นช่องว่างที่อยู่ข้างในเนี่ยแล้วพอมีช่องเปิดเนี่ยไอ้ความทึบเนี่ยมันกลายเป็นฉากรับแสงซะด้วยซ้ำแล้วตัวเนี้ยมันจะเหมือนเป็นลูกเล่นเป็นสิ่งที่เอาไว้ให้ได้มองทั้งวันอ่ะที่มันเป็นเรื่องของแสงธรรมชาติอะไรครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่ประตูก็บานใหญ่สูงมากประตูนี่กี่เมตรฮะมองเห็นเข้าไปข้างในนี่โอ้ใช่ข้างบนก็สูงมากเหมือนกันประตูวันนี้3เมตรสูง3เมตรเพราะระดับฝ้าของชั้น2เนี่ยพื้น1ฝ้าประมาณ3เมตรแล้วพอเราเข้าไปส่วนด้านหน้าที่เป็นเหมือนโฟเย่นี่สูงขึ้นไปเท่าไหร่นะ7 เมตรโอเคครับก็เดี๋ยวให้แพทพาไปดูด้านในกันครับคอร์ดอลังการเลยภายในกับภายนอกนี่คนละเรื่องอะไรเนี่ยใช่ไหมข้างในกับข้างนอกไม่เหมือนกันความรู้สึกต่างกันชัดเจนเพราะคอร์ดนี่แหละก็คือเหมือนกับว่าพอเปิดเข้ามาก่อนเนาะตอนแรกก็จะเจอเป็นโฟเย่ที่มีผนังทึบอยู่ด้านหลังคือเพราะว่าไม่อยากให้เห็นทั้งหมดที่อยู่ข้างในเลยแต่ว่าพอเวลาเดินมารอบๆ circulation ปุ๊บคอร์ดมันจะค่อยๆเผยตัวออกมาเรื่อยๆทีละนิดแล้วก็พอมายืนอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะเริ่มเห็นแบบวิวที่เริ่มเต็มแล้วแต่ว่าวิวที่สุดที่มันเป็น full frame เนี่ยมันก็จะอยู่แถวตรงโต๊ะกินข้าวประมาณนั้นแสดงว่าช่องเปิดฝั่งนี้เนี่ย
มันจะเปิดได้ไม่สุดเท่านี้เนาะใช่อันฝั่งนู้นน่ะคือมันจะเป็นประตูบานเลื่อนปุ๊บ6 บานกองออกไปด้านซ้ายขวาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นช่องเปิดตรงกลางมันจะเปิดได้8 เมตรพอเขามาอยู่ด้านในเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือถ้าย้อนกลับไปถึง conceptual drawing อ่ะมันก็มีความใกล้เคียงกันนะเห็นแบบขอบตรงกลางเห็นหน้าต่างโดยรอบเห็นว่าแพทเล่าให้ฟังว่าขนาด12 เมตรคูณ12 เมตรเลยแล้วก็มันทำหน้าที่หลากหลายฟังก์ชันมากให้แพทเล่าว่ามันถูกคิดมายังไงฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่มีอะไรบ้างนะคอร์ดเนี่ยมันจะเลือกต้นปีบไปไว้ตรงกลางเพราะว่าจริงๆแล้ว12 คูณ 12 เมตรเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากที่จะเอาต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เป็นพุ่มกว้างมาก็เลยใช้เป็นต้นปีบแหละต้นปีบมันเป็นทรงที่มันขึ้นสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วใบมันก็ไม่หนาเกินไปใบค่อนข้างแบบโปร่งนิดนึงอะไรเงี้ยพอเวลาแบบมีแดดเข้ามาในคอร์ดปุ๊บเนี่ยเงาต้นไม้ก็จะไปตกลงบนผนังอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าหน้าต่างเนี่ยแต่ละบานมันก็จะไม่ซ้ำกันเลยขนาดไม่ซ้ำกันเพราะว่าฟังก์ชันข้างหลังมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอ circulation ของชั้นเนี้ยอยู่ล้อมรอบคอร์ดเนี่ยพอเวลาเดินรอบๆก็จะเห็นคอร์ดเห็นพื้นที่สีเขียวตลอดทั้งชั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลักษณะของประตูบานเลื่อนทั้งหลายที่มันจะเห็นอยู่ในชั้นนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็เลือกเปิดเลือกปิดได้ตามโอกาสที่เขาจะใช้งานเจ้าของบ้านมี requirement มาว่าอยากลงไปเดินในสนามอย่างบ้านในเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีสนามเนาะอันนี้มันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนแบบบ้านในเมืองที่มีสนามอยู่กลางบ้านอะไรประมาณนั้นครับจริงๆอย่างหนึ่งที่เราชอบสำหรับต้นปีกก็คือเวลามันมีลมนะลักษณะของใบมันก็จะมี movement ที่น่าสนใจก็ใช่แล้วก็อย่างที่แพทบอกดูโปร่งด้วยพอมันไม่คึบเกินไปเนี่ย movement มันจะเห็นแล้วก็ลมที่มันพัดเข้ามาจากทางช่องลมที่มาจากทิศใต้เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบมาพัดใบพวกนี้ให้เห็น movement ตลอดทั้งวันคือทิศโน้นก็คือเป็นทิศใต้เลยดังนั้นตรงนี้ก็เป็นช่องลมหลักๆเลยนะใช่แล้วมันจะเข้ามาจากด้านข้างขึ้นไปด้านบนหรือแม้แต่ในทิศทางลมที่มันกลับกันอ่ะแล้วก็จะมาจากข้างบนลงไปข้างล่างออกไปทางนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่บริเวณเนี้ยพื้นที่บริเวณชั้น2ก็จะได้ลมตลอดทั้งวันทีนี้ให้แพทเล่าถึงพื้นที่ทางปีกฝั่งนี้ก่อนแล้วกันว่าเป็นห้องอะไรยังไงบ้างครับชั้นเนี้ยฟังก์ชันมันจะประกอบไปด้วยทางเข้าที่บอกตั้งแต่แรกเนาะแล้วฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์ที่ไว้คุยงานได้รับแขกได้เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือพอเวลาถ้าเกิดมันมีฟังก์ชันบางอย่างที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมันก็มีประตูอันเนี้ยประตูบานเลื่อนเนี่ยนะสามารถปิดได้เพื่อที่จะว่าใช้งานตรงนั้นแยกออกจากพื้นที่หลักของบ้านแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดต้องการเปิดให้ทุกอย่างพื้นที่ทุกอย่างเชื่อมกันหมดเนี่ยมันก็จะเปิดออกหมดแล้วบานเลื่อนพวกนี้ก็จะซ่อนเข้าไปอยู่ในผนังไปเลยก็คือถ้าเกิดวันไหนทำงานคนเดียวแล้วอยากจะเปิดออกเพื่อมองเห็นสวนก็ได้นะแต่ถ้าวันไหนมีคุยงานอะไรแบบนี้ก็สามารถปิดเพื่อเป็นส่วนตัวมากขึ้นได้แล้วก็ถัดมามันก็จะเป็นในส่วนของ pantry แล้วก็โต๊ะกินข้าวแล้วก็เป็นห้องรับแขกหลักเนาะแล้วก็ในส่วนของระเบียงที่เป็นโต๊ะกินข้าวมีบาร์มีสระว่ายน้ำพื้นที่ระหว่างสระว่ายน้ำระเบียงแล้วก็คอร์ดเนี่ยมันจะเชื่อมเป็นแกนเดียวกันหมดเลยครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้แพทพาไปดูฝั่งนี้บ้างนะครับจะเป็นพื้นที่ส่วนของ living ส่วนของรับประทานอาหารและส่วนครัวครับช่วยนิดโอเคอันนี้คือจะเป็นแบบบานใหญ่กว่าแล้วก็เปิดไปได้กว้างอย่างนี้เลยนะใช่เปิดไปสุดเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยก็จะเปิดเข้าหาสนามได้หมดพอเดินมาอีกมุมนึงการที่เรารับรู้มองเห็นคอร์ดก็อีกความรู้สึกนึงนะอีกความรู้สึกนึงมุมนี้จะเต็มกว่ามุมนี้จะกว้างกว่าเห็นแพทบอกว่าตรงนี้เขามีฟังก์ชันแบบฉายโปรเจคเตอร์อย่างนี้ด้วยใช่หลังผนังทึบที่โฟเย่เนี่ยสุดท้ายตอนหลังเอามาฉายโปรเจคเตอร์กันคือว่าฉายแล้วก็อาจจะแบบนั่งดูอะไรอย่างนี้ตรงนี้เลยใช่เลยก็คือจริงๆแล้วพื้นที่บริเวณรอบคอร์ดเนี่ยมันใช้งานได้หมดเลยไงมันก็ฉายตรงนี้ไปแล้วก็อยู่ตรงนี้ได้หมดเมื่อเปิดทุกอย่างออกหมดเนาะพื้นที่ทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นเหมือนพื้นที่เดียวกัน
สมมติมีเพื่อนต้องปาร์ตี้อะไรก็ ใช่ รองรับได้หมดอยู่แล้วนะแล้วก็ตรงนี้ก็จริงๆก็เป็นมุมกินข้าวด้วยกินไปก็ดูจอใหญ่ๆตรงนี้ได้เลยแต่พอมาอยู่ฝั่งเนี้ยที่มันเป็นหน้ากว้างหน่อยต้นปีบมันก็แยกออกนะแล้วก็มีตรงกลางที่โล่งพอดีมันเริ่มเหมือนมี open space ตรงกลางมากขึ้นอีกนิดนึงงั้นถามแพทเพิ่มเติมว่าแนวของต้นปีบมันก็เลยเหมือนจะไปอยู่ตรงส่วนของช่องเปิดพอดีหรือเปล่านะเล็งกันนิดนึงหมายถึงว่าประมาณว่าแบบตอนลงเนี่ยก็จะเล็งว่าแบบซ้ายขวาหรือเอาตรงไหนดีอะไรประมาณนี้แต่ว่าคือมันต้องไปเล็งหลังหน้าต่างว่าแบบมันจะอยู่ประมาณตรงไหนแล้วก็ต้องมาปักไม้ให้เขาเลยเอาตรงเนี้ยโอเคคือเพื่อให้โอเคห้องนอน2ห้องเนี้ยก็จะมีความเป็นส่วนตัวไม่ได้เห็นกันตรงๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวตอนนี้ให้แพทมาพูดถึงฟังก์ชันภายในส่วนนี้บ้างนะครับเราเริ่มจากส่วนของชุดครัวนี่เลยละกันเป็นชุดครัวที่แบบโหมันไซส์ใหญ่มากเลยนะสเปซตรงนี้เนาะมันเป็นสเปซที่มันเป็นของ pantry แล้วก็โต๊ะกินข้าวต่อเนื่องกันlayout เนี่ยมันถูกวางมาเพื่อที่จะวางไอตัวครัวชุดเนี้ยกับโต๊ะกินข้าวอันนี้เลยโดยที่ข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นครัวไทยครัวของที่ทำอาหารจริงจังเป็นครัวสแตนเลสเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ครัวตรงนี้เป็นครัวเหมือนที่เอาไว้ใช้ในบ้านมันก็ต้องมีการเชื่อมโยงของเมดจากข้างล่างขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมถูกก็คือเหมือนกับว่าด้านหลังเนี่ยแม่บ้านจะขึ้นมาจากข้างหลังมาทางนี้เท่านั้นโดยเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านหลังครัวอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบันไดของเมดที่ขึ้นไปอีกไปเข้าไปห้องนอนในแต่ละปีกทั้ง2ปีกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าพอผู้อยู่อาศัยเนี่ยเจ้าของบ้านอยู่ใช้งานอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ยเมดทำงานเจ้าของบ้านก็จะไม่เห็นแม่บ้านแหละก็เป็นเรื่องของ privacy อีกเหมือนกันแสดงว่าอันนี้ถือว่าเป็นโซลูชันหลักๆของเมดเลยนะใช่แล้วขึ้นมาจากทางนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบนได้ขึ้นไปข้างบนแล้วก็บันไดเนี่ยมันจะเป็นชุดที่ต่อเนื่องขึ้นไปถึงชั้น4ได้เลยแล้วในส่วนของครัวเนี่ยแพทมีการเลือกดีไซน์ยังไงบ้างคะทั้งเรื่องของโทนสีเรื่องของวัสดุที่ใช้ก็มูดของครัวเนี่ยมันก็จะมาสีประมาณนี้แหละที่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงใช้ชุดครัวชุดนี้เนาะแต่ว่าเรื่องของขนาดเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่6 เมตรอะไรเงี้ยชุดมันยาวเลย6 เมตรแล้วก็เอามาวางไว้ตรงเนี้ยคือได้ชุดครัวมามีการปรับlayout เพื่อให้เข้ากับครัวชุดนี้เลยเพื่อที่จะรองรับเหมือนกับว่าเวลามีแขกมาก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เป็นแบบลักษณะที่เป็น casual เนาะแบบสบายๆอะไรเงี้ยหรือแม้แต่กระทั่งกินข้าวตอนเช้าเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องนั่งกินข้าวที่ตรงโต๊ะอาหารได้ก็นั่งกินข้าวตรงนี้ได้ตอนเช้ามันจะเห็นว่ามุมของพื้นที่ของชั้นนี้เนี่ยเจ้าของบ้านสามารถเลือกใช้ในมุมต่างๆได้ไม่ซ้ำกันอะไรพวกนี้ครับก็ถือว่าครัว6 เมตรนี่มันก็ต้องเป็นบ้านที่แบบมีพื้นที่กว้างจริงๆนะถึงจะรองรับได้แล้วก็แต่ว่าเราก็ดูลงตัวนะก็คืออย่างที่เห็นก็คือเหมือนกับว่าไอ้ครัวยาวๆเนี่ยต่อกับโต๊ะกินข้าวยาวๆอยู่ขนานกับขอบที่อยู่ด้านนอกพอดีครับแล้วมันก็ทำให้ดูแบบด้วยสเกลด้วย proportion มันดูลงตัวตามกันไปครับจากส่วนนี้เดี๋ยวให้แพทย์พาไปดูโต๊ะกินข้าวกันต่อนะครับโต๊ะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโต๊ะที่แบบยาวมากๆเลยนะแล้วก็แผ่นไม้ด้านบนนี่มันดูแบบว่าสวยแล้วก็ดูพิเศษมากๆเลยแพทอันนี้เป็นโต๊ะไม้อะไรฮะมันเป็นไม้ฮิโนกิเป็นไม้สนญี่ปุ่นเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อไม้แผ่นนี้ก่อนสร้างบ้านซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าห้องนี้ planning อ่ะการวางผังเนี่ยมันก็ถูกทำให้เข้ากับไม้แผ่นนี้แล้วก็ตอนที่บ้านใกล้ๆเสร็จเราก็จะเริ่มมาออกแบบขาเพื่อให้เข้ากับไม้แผ่นนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม้แต่เก้าอี้ก็จะเลือกให้เข้ากันเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างฟอร์มของแผ่นไม้ก็คือเนี่ยอย่างด้านข้างโต๊ะมันก็จะแบบเฉียงๆหน่อยแล้วก็เป็นเคิร์ฟคือเป็นตามลักษณะแบบนี้มาเลยนะฝั่งนี้มันเป็นฝั่งมาจากธรรมชาติเลยเป็นอย่างนี้ก็คือเหมือนกับว่าพยายามเก็บฟอร์มที่มันเป็นธรรมชาติตรงนี้ไว้อะไรเงี้ยแสดงว่าโต๊ะนี้ก็เหมือนก็เป็นหนึ่งในพระเอกของบ้านหลังดินกันแล้วก็โทนสีของโต๊ะนี้มันก็ส่งผลให้โทนสีของไม้ในส่วนอื่นโดยรวมด้วยป่ะด้วยคือเหมือนกับว่าเราพยายามเลือกไม้สีค่อนข้างอ่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะถูกเน้นด้วยไม้สีเข้มในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้สีมันแบบโทนเดียวกันเกินไปเนาะครับ
ตัวไม้ฮิโนกิเนี่ยที่พอรู้เพิ่มเติมมาก็คือมันจะมีเหมือนเป็นกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะแล้วก็มันจะมี essential oil ที่เหมือนเขาบอกว่าป้องกันพวกเชื้อราหรือว่าพวกแมลงอะไรแบบนี้ได้ที่สำคัญน้ำหนักมันเบาด้วยอ่ะแพทใช่น้ำหนักมันเบาเพราะมันเป็นไม้สนอ๋อแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่น่าจะเบามากนะไม่เบาน้ำหนักใช้ได้อยู่แต่คือถึงแม้จะเป็นไม้ที่น้ำหนักเบาแต่ก็เรื่องความแข็งแรงทนทานก็คือไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงใช้สำหรับโต๊ะเนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วโอเคเป็นโต๊ะตัวหนึ่งที่สวยมากๆเลยแล้วก็จริงๆก็เห็นหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบนี้นะอาจจะมีแบบไม้หรืออาจจะมีเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นที่เขาเก็บไว้อยู่ซึ่งสุดท้ายก็มันเป็นส่วนหนึ่งของสามเรื่องกันที่ต้องมาทำงานว่าแบบถ้าเกิดชิ้นนั้นเป็นชิ้นที่มีความสำคัญกับเจ้าของจริงๆการออกแบบโดยรวมก็ต้องเหมือนมารองรับตัวนี้ให้เด่นขึ้นใช่ออกแบบล้อมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะของแบรนด์อุทยานนะครับอันนี้ก็แอบถามแพทมาเพราะว่าก็ชอบส่วนตัวครับโอเคจากส่วนโต๊ะกินข้าวตรงนี้ครับเรามองไปตรงนี้ก็จะเห็นว่าส่วนที่เชื่อมต่อกันคือ living ให้แพทเล่าให้ฟังถึงการดีไซน์โทนรวมก่อนห้องรับแขกตรงนี้เนี่ยสีมันจะเป็นส่วนที่มันแบบสว่างสุดเนาะสบายสุดเพราะว่าการเลือกมูดแล้วก็เรื่องของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอยากให้มันรู้สึกสบายแหละนั่งได้นานๆครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อแสงหรืออะไรเงี้ยห้องนี้มันจะค่อนข้างสว่างกลางวันอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะตอนบ่ายอะไรเงี้ยแดดทิศใต้ประมาณนั้นแล้วก็นอกจากนั้นมันจะมีแบบบานเลื่อนตรงเนี้ยมันสามารถปิดแยกส่วนระหว่างห้องกินข้าวกับห้องรับแขกได้คือเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยในส่วนต่างๆมันจะมีลักษณะของบานเลื่อนเต็มไปหมดในหลายส่วนด้วยกันอะไรเงี้ยเลือกปิดเลือกเปิดได้สมมติปิดอันนี้แล้วจะไปเชื่อมห้องนั่งเล่นกับระเบียงข้างนอกที่เป็นโต๊ะกินข้าวก็ทำได้เห็นว่าแพทมีการดีไซน์พวกบานเปิดปิดไปเยอะจริงๆนะใช่แล้วก็อยู่ที่เจ้าของเลยว่าจะใช้งานในแต่ละโอกาสยังไงคือเหมือนเราต้องสร้างทางเลือกให้เขาโอกาสต่างๆกันไปเนี่ยเขาก็ต้องสามารถเลือกได้ว่าเขาจะใช้งานยังไงโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้แพทพาไปดูพื้นที่ส่วนระเบียงที่เชื่อมกับสระว่ายน้ำต่อครับจากส่วน living ตรงนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อนอย่างที่แพทบอกนะแล้วก็เชื่อมออกมาข้างนอกได้ครับนี่เป็นสระยาวเลยสระนี้มีการดีไซน์ยังไงบ้างฮะขนาดเท่าไหร่แพทขนาดมัน4x12 เมตรซึ่งมันจะขนาดพอดีกับระเบียงอันเนี้ย12 เมตรจะเห็นว่าระเบียงตรงเนี้ยไม่มีเสาตรงกลางเลย12 เมตรซึ่งเลยไปใช้ซ่อนด้วยโครงสร้างเอาคือคานข้างบนข้างล่างเนี่ยก็จะค่อนใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยไอ้ระเบียง12 เมตรคูณ4 เมตรเนี่ยมันค่อนข้างสบายก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันคุ้มกับการที่มันหลบโครงสร้างไปแล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างพอตอนเดินเข้ามาเราได้เห็นคอร์ดเป็นเหมือนแบบเป็น1มุมหรือเป็น1วิว1ซีนที่พิเศษพอมาถึงตรงนี้ก็พอมันเปิดโล่งกว้างเนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งกันนะที่มองออกไปใช่เอาง่ายๆว่าต้องเรียกว่าสวยทุกเทิร์นสวยเลี้ยวทุกมุมสวยทุกมุมต้องมีจุดปลายตาให้มองทุกมุมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แพทจะคิดไว้หมดอยู่แล้วใช่เรานั่งตรงนี้อยู่เราเบื่อมุมนี้หันมองกลับไปก็เป็นสวนก็เป็นสวนอีกฝั่งนึงแล้วก็อย่างที่บอกก็สวนแต่ละมุมก็มันก็พิเศษไม่เหมือนกันมุมคนละมุมกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยทิศใต้เนาะลมมันก็จะเข้ามาทั้งวันครับอย่างตรงนี้แพทเองก็วางแบบเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้อะไรไว้หลากหลายเลยนะใช่เป็นโต๊ะกินข้าวเป็นชุดโซฟาแล้วก็เป็นบาร์อยู่ตรงนู้นก็คือตรงนี้สามารถรับแขกได้อีกกลุ่มนึงด้วยซ้ำครับส่วนของบาร์ตัวนี้ก็จะมีด้านหลังที่มีการดีไซน์พิเศษเป็นแบบโค้งๆหน่อยเนาะข้างหลังเป็นตู้อยู่ข้างในที่ซ่อนไว้หลังบานไม้อันนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบพวกตู้เย็นอ่างล้างจานสำหรับการเตรียมแบบอาหารหรืออะไรเงี้ยครับเราเวลามีงานครับจริงๆพอเรามาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้สิ่งหนึ่งที่รู้สึกชอบเลยก็คืออย่างเวลาไปบ้านที่เป็นสเกลแบบ1,000 ตารางเมตรขึ้นบ้านใหญ่ๆบางทีการดีไซน์อาจจะมีความโอเวอร์สเกลไปอะไรเงี้ย
แต่กับบ้านหลังนี้เรารู้สึกว่าแพทดีไซน์แบบเรื่องของ proportion อะไรต่างๆมันดีมากแล้วก็ระยะต่างๆที่เข้ามารู้สึกจะไม่รู้สึกว่ามันดูหวงเหวงหรือดูแบบข่มคนเกินไปอะไรเงี้ยตรงนี้มันมีวิธีหรือว่ามีหลักการคิดยังไงไหมที่แพทใช้ในการออกแบบก็คือเวลาวางแปลนเนาะสำหรับบ้านในสเกลที่มันใหญ่นิดนึงเนี่ยมันมีการบวกฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปจากฟังก์ชันปกติอยู่แล้วเพราะว่าขนาดของบ้านเนี่ยมันมาตามขนาดของ requirement อยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยจะเห็นว่าชุดรับแขกเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ชุดเดียวโต๊ะกินข้าวก็ไม่ได้มีแค่ชุดเดียวเพราะฉะนั้นพวกนี้เวลามันวางกลับไปในแปลนเนี่ยdimension มันก็จะเป็น human scale นี่แหละมันเลยไม่รู้สึกว่าโหวงเกินไป overscale เกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าไม่อย่างนั้นสมมติว่าเราบูฟออกสักชุดหนึ่งเนี้ยมันเกิดพื้นที่ว่างเยอะขึ้นนะแล้วก็พอเวลาคนเข้ามาใช้งานก็อาจจะรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปอะไรอย่างนี้ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่เราว่ามันทำให้ตัวบ้านเนี่ยอบอุ่นหรือมีความแบบว่าเข้าถึงได้ง่ายหรือไม่ดูแบบว่าใหญ่เกินตัวไปเราคิดว่าเป็นเรื่องของการใช้ไม้ซึ่งไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะแล้วก็เห็นว่าแบบพอมันได้ฟีลความอบอุ่นรวมไปถึงอย่างแพทมีการใช้ไม้ในหลายๆส่วนเลยตั้งแต่เดินเข้ามาอย่างบริเวณตรงนี้เนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยคือทั้งพื้นแล้วก็ฝ้าด้านบนด้วยคือมันเป็นหลายระนาบมากๆเนี่ยการเลือกใช้ไม้ของแพทมันมาจากอะไรครับทำไมถึงรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ต้องเป็นส่วนผสมของกล่องสีขาวๆข้างนอกข้างในถึงเลือกใช้ไม้เป็นหลักอะไรเงี้ยก็ปกติแล้วเนาะเราจะใช้ผนังฉาบเรียบทาสีเป็นหลักในส่วนที่เหมือนกับว่าคนไม่ได้ไปสัมผัสอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ช่างไทยช่างในคนไทยเนี่ยคุ้นเคยที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะทำง่ายมีการแก้มีการอะไรเงี้ยมันก็จะทำได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่พอเวลาส่วนที่คนไปสัมผัสเนี่ยพยายามจะใช้ไม้หรือว่าวัสดุอื่นๆที่เป็นวัสดุธรรมชาติอะไรเงี้ยให้คนสัมผัสถึงความอบอุ่นของวัสดุแล้วอย่างการเลือกใช้ไม้ของหลังนี้แพทเลือกเป็นไม้อะไรหลักๆเป็นไม้โอ๊กกับไม้สักเนาะทำไมถึงเป็น2ชนิดนี้คือเป็นเรื่องของสีมากกว่าคือมันเป็นการแมทช์ของสีในสีนัมเบอร์ที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วของผนังทาสีอะไรเงี้ยกับสีของไม้แล้วพอเวลามันเริ่มเกิดการเกลี่ยสีกันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีการเกลี่ยวัสดุไม่ให้มันกลายเป็นโมโนโทนมันต้องแบบมีเดปของมีความลึกของสีมีมิติของสีที่ในการเลือกใช้อะไรเงี้ยในตามพื้นที่ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นอันนี้เราถามแทนคนอื่นที่แบบคือการใช้ไม้ในพื้นที่ภายในคนอาจจะรู้สึกโอเคแต่พอมันเป็นพื้นที่กึ่งเซมิเอาท์ดอร์อย่างเงี้ยหรือไปจนถึงส่วนของระเบียงเองก็ตามในเรื่องของการดูแลรักษาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องระวังไหมบางคนอาจจะไม่กล้าใช้นะรู้สึกว่าอยู่ภายนอกแล้วมันจะซีดหรือเสียหรือโก่งงออะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอเคไม้ที่มันอยู่ภายนอกเนี่ยมันต้องหนากว่าพื้นไม้ภายในนิดนึงแล้วมันต้องน้ำมันต้องไม่ขังน้ำมันต้องระบายได้ซึ่งมันจะทำให้การดูแลรักษาเนี่ยน้อยลงเพราะไม้มันไม่แช่น้ำแล้วมันไม่โดนแดดจัดมากอะไรเงี้ยแต่บางส่วนเนี่ยมันก็ต้องมีการบำรุงรักษาอยู่แล้วเพราะว่าไม้เนี่ยพอเวลาเจอแดดเยอะๆเจอน้ำเยอะๆเนี่ยตัวเคลือบมันก็จะลอกอะไรเงี้ยแต่พอเวลาไม้ที่มันอยู่ในร่มนิดนึงเนี่ยสีแล้วก็ตัวเคลือบเนี่ยมันก็จะลอกช้ากว่าอย่างเมื่อกี้ที่แพทบอกเรื่องระบายน้ำคือหมายถึงว่าก็จะมีการเว้นร่องไว้เพื่อให้น้ำมันระบายได้พื้นทั้งพื้นและฝ้าเนี่ยมันก็จะมีการเว้นร่องให้น้ำไหลลงไปข้างล่างเนาะแล้วก็เรื่องของการขยายตัวของไม้อะไรพวกนี้ด้วยฝ้าก็เหมือนกันฝ้าก็ต้องมีการเว้นร่องนิดนึงใส่มุ้งเข้าไปเพื่อไม่ให้แมลงเข้าไปในฝ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นดีเทลที่ต้องละเอียดเหมือนกันนะและอย่างเมื่อกี้ที่แพทบอกว่าเรื่องความหนาไม้นี่คือมันหมายถึงว่าแพทเป็นคนทำแบบคิดเองว่าหรือจริงๆแบบหลายๆเราก็ไม่แน่ใจว่าหลายๆบ้านเงี้ยสับนี้จะเป็นคนแบบต้องละเอียดขนาดนี้ไหมว่าความหนามันต้องต่างกันนะเพื่อความแข็งแรงทนทานใช่คนออกแบบต้องเป็นคนเลือกต้องเป็นคนกำหนดว่ามันแบบอันนี้ต้องหนาเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยพอทำงานไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันจะรู้ว่าวัสดุอะไรใช้ข้างในได้ใช้ข้างนอกได้อะไรประมาณนี้มันก็จะมาตามแบบประสบการณ์การทำงานนี่แหละโอเคฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น1ดีเทลนะเพราะว่าตอนแรกเราก็สงสัยว่าอย่างแค่ไม้พื้นตรงเนี้ยกับฝ้าด้านบนมันเป็นคนละโทนสีกันก็คิดว่ามันคนละชนิดหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้คือมันชนิดเดียวกันพื้นกับฝ้าชนิดเดียวกันแต่เคลือบคนละชนิดอะไรเงี้ยมันให้สีที่ไม่เหมือนกันต่างกันนิดหน่อยบริเวณพื้นมันต้องทนกว่ามันส่วนข้างบนเนี่ยมัน
ไม่ได้รองรับการใช้งานแบบขูดขีดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ไม่จำเป็นต้องทนเหมือนตัวพื้นอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของดีเทลเรื่องของวัสดุนะครับที่อันนี้อาจจะลองถามจากทางสถาปนิกดูก็ได้หรือแม้กระทั่งผู้รับเหมาเองก็จะทำให้บ้านมันก็แบบดูแลรักษาใช้งานไปได้ยาวนานมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจไม้นะครับก็บ้านหลังนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นของแบรนด์ Lumberer ซึ่งก็ไม้ทั้งหมดที่เห็นเลยนะครับจะใช้ของเจ้านี้ซึ่งก็สามารถจะแบบคัสตอมไมซ์อะไรต่างๆได้แล้วก็คุณภาพดีแข็งแรงทนทานที่สำคัญคือมีไม้หลายประเภทให้เลือกด้วยจากตรงนี้เดี๋ยวให้แพทพาไปดูด้านบนกันต่อครับได้ครับตอนนี้แพทก็พามาขึ้นบันไดจริงๆตรงนี้ก็จะขึ้นไปสู่ชั้น3นะก็เป็น1โถงบันไดซึ่งเดี๋ยวให้แพทเล่าก่อนว่าจริงๆบ้านหลังนี้มันมีโถงบันไดทั้งหมดกี่โถงนะบันไดของบ้านหลังนี้มันจะมีหลักๆอยู่3บันไดฝั่งนู้นก็จะมีบันไดชุดหนึ่งสำหรับเข้าไปที่ Master Bedroom ห้องหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นบันไดอีกอันนึงสำหรับเข้า Master Bedroom อีกห้องหนึ่งปีกหนึ่งมากกว่าแล้วก็ด้านหลังตรงนั้นก็จะมีบันไดอีกตัวหนึ่งที่สามารถขึ้นไปชั้น4ได้เลยการทำแบบนี้เพื่อสร้าง privacy มากกว่าเหมือนกับว่าพอเข้าบ้านมาปุ๊บสมาชิกของแต่ละห้องนอนอะไรเงี้ยก็เขาก็จะแยกทางเข้าออกไปเลยครับซึ่งอย่างบันไดอันแรกที่แพทบอกก็คือพอตอนที่เราเข้าบ้านมาก็คือเลี้ยวขวานะอันนี้เลี้ยวซ้ายซึ่งอันแรกก็คือจะมีลิฟต์ให้ด้วยใช่โอเคแล้วก็อันนี้อันที่2ส่วนอันที่3ก็คือเป็นอันที่อยู่ด้านหลังครัวเมื่อกี้โอเคอันที่3อันนั้นก็คือเหมือนกับว่าจะใช้งานร่วมกันระหว่างเจ้าของด้วยแล้วก็เมดด้วยใช่ทีนี้ส่วนอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปปุ๊บก็คือสามารถเข้าที่ Master Bedroom อีก1ห้องได้แล้วพื้นที่ตรงส่วนนี้เป็นอะไรฮะพื้นที่รอบๆส่วนนี้เป็นตู้เก็บของตู้เก็บรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเห็นว่ามีช่องเปิดมีตรงนี้ขนาดใหญ่เลยซึ่งจริงๆมันก็คือช่องเปิดที่เราเห็นจากภายนอกบ้านนะใช่แล้วจริงไซส์มันก็ใหญ่จริงนะแพทความสูงของขอบหน้าต่างด้านล่างเนาะมันจะสูงจากพื้น60เซนมันก็จะยิ่งกว้างเข้าไปอีกแล้วพอเวลาสูงเนี่ยมันสูงสุดฟ้าไปเลยพอเวลาไปยืนดูออกไปมองไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้าต่างมันขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับสเกลคนอะไรเงี้ยเนาะแล้วทุกฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างหมดเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยก็จะระบายอากาศได้แล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาทั้งหมดครับอย่างตรงนี้เองก็จะมีอีกบานหนึ่งด้วยนะซึ่งขนาดใหญ่ที่เป็นแบบ2เมตรกว่าคูณ2เมตรกว่าก็ค่อนข้างใหญ่แล้วล่ะใหญ่มากเมื่อเทียบกับสเกลคนเมื่อยืนอยู่ข้างในเนาะแต่พอเวลายืนอยู่ข้างนอกปุ๊บเนี่ยมันมีส่วนที่มันไม่ได้เจาะช่องเปิดปุ๊บมันเลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนบ้านมันดูทึบแต่อย่างที่แก๊ปแบบเดินเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกปุ๊บเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บทำไมข้างในมันเริ่มโล่งขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนั้นมันเป็นลักษณะเหมือนลำดับของการเข้าถึงมากกว่าอยากให้เข้าบ้านมาตอนแรกเนี่ยมันดูทึบหน่อยมองไม่เห็นอะไรเยอะแล้วค่อยๆเปิดออกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ในส่วนของช่องเปิดชั้น3ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แพทบอกมันจะยูนิคมากมีขนาดแตกต่างกันเลยแล้วก็ตำแหน่งต่างๆของมันเนี่ยมันถูกคิดเป็นยังไงเราเห็นว่าบางอันก็จะมีดีไซน์ที่เหมือนมีการเฉือนล้อจากข้างนอกมาด้วยใช่ดีเทลของหน้าต่างที่ชั้น3เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดที่มีเฉียงล่างเฉียงบนอันเนี้ยเพื่อเล่นกับแสงและเงาของแสงแดดที่เปลี่ยนไปเนาะเพราะฉะนั้นเงามันก็จะเปลี่ยนไปทั้งวันนี่แหละแต่ขนาดหน้าต่างเนี่ยมันจะถูกกำหนดจากฟังก์ชันที่อยู่ข้างหลังเลยอย่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่เพราะว่ามันฟังก์ชันมันค่อนข้างเปิดโล่งแต่พอเวลาเป็นห้องนอนหรืออะไรเงี้ยหน้าต่างหัวเตียงก็จะปิดแคบลงมาหรือว่าฟังก์ชันบางอย่างที่ต้องการหน้าต่างเล็กเพื่อ privacy ที่เยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็จะถูกบีบแคบเข้ามาตามฟังก์ชันที่อยู่ข้างในครับซึ่งจริงๆก็มีฝั่งหนึ่งตรงสระว่ายน้ำที่เมื่อกี้เราผ่านมาเนี่ยก็มองไปก็เห็นกันว่ามีหน้าต่างที่แบบทรงแคบๆเลยแล้วก็บางทีอยู่ชิดๆกันด้วยมันก็เกิดเป็นริทึมอะไรบางอย่างของรูปร่างเกิดเป็นจังหวะเกิดขึ้นด้วยลักษณะของการใช้ดีเทลเริ่มต้นที่เหมือนกันนี่แหละแล้วไปปรับเรื่องความกว้างเอาอันนี้แล้วก็ความสูงอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้นทำให้เกิดจังหวะพวกนั้นเกิดขึ้นทีนี้ส่วนของชั้น3เนี่ยเราจะไม่ได้ดูส่วนห้องนอนนะเพราะว่าก็ถือว่า
เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านด้วยนะครับแต่ว่าถามแพทนิดนึงกันเพราะว่าแอบมองเห็นตรงขอดกลางจะมีส่วนของระเบียงห้องนอนซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นมุมที่แบบร่มรื่นแล้วก็น่านั่งมากๆตรงนั้นเนี่ยตอนดีไซน์มีคิดไว้ยังไงบ้างว่ามันเชื่อมโยงกับขอดยังไงระเบียงเนี่ยมันจะเชื่อม3ฟังก์ชันเข้าด้วยกันซะด้วยซ้ำแบบอย่างเช่นห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องนอนมันจะออกมาตรงนั้นได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามารถเอามาใช้ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นต้นไม้แล้วก็พื้นที่สีเขียวทั้งวันอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ในช่วงเนี้ยพอย้ายเข้ามาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนกก็เริ่มมาทำรังแล้วเริ่มมีเสียงของนกเสียงของใบไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคอร์ดที่อยู่ข้างในเนี่ยแล้วก็เชื่อมต่อกับระเบียงตรงนั้นเนี่ยจะเงียบกว่าด้านหน้าบ้านค่อนข้างเยอะครับโอเคก็เดี๋ยวจากตรงนี้จะให้แพทพาขึ้นไปชั้น4เลยไปดูด้านบนว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างครับได้ครับไปโอ้ขึ้นมาชั้น4แล้วแพทชั้น4เป็นพื้นที่ระเบียงดาดฟ้าที่แบบว่ากว้างเลยนะใช่แล้วก็มีฟังก์ชันที่หลากหลายเดี๋ยวให้แพทเล่าว่าเป็นห้องอะไรยังไงบ้างนะฮะโอเคก็ตรงนี้มันจะมีห้องนั่งเล่นเนาะห้องสปาห้องฟิตเนสแล้วก็ห้องพระแต่พื้นที่หลักๆพื้นที่หลักๆของชั้นนี้ก็จะเป็นสวนโดยที่พื้นที่สีเขียวของบ้านนี้เมื่อเทียบกับที่ดินมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 70% เลยเห็นมีปลูกแบบเนี้ยพืชผักสวนครัวด้วยนี่คือตั้งใจไหมว่าแบบจะให้ด้านบนมันมีความแตกต่างจากพืชด้านล่างอะไรด้วยแล้วก็มันก็ใช้กินได้เนาะในบางส่วนแต่ว่าอยากได้ texture ของพวกพืชผักสวนครัวพวกนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพื้นที่สีเขียวข้างบนกับข้างล่างมันเชื่อมต่อกันแหละทางสายตาเนาะด้วยต้นปีบเนี่ยที่มันเชื่อมแนวตั้งขึ้นมาครับก็เลยเนี่ยมันเลยอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะเห็นพื้นที่สีเขียวเยอะกว่าอยู่ข้างล่างซะด้วยซ้ำแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยมันก็เป็นวิวได้บนข้างบนก็ร่มรื่นในตอนเย็นครับถามถึงต้นปีบนิดนึงแล้วกันว่าอย่างในแง่ของการดูแลรักษารวมไปถึงอย่างรากของมันมีผลต่อโครงสร้างอะไรไหมพวกเรื่องอย่างเงี้ยให้แพทเล่าให้ฟังหน่อยโอเคคือต้นปีบมันเป็นต้นไม้ที่มันเขาทนมากอยู่แล้วเนาะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเลยอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีทั่วไปอย่างเช่นแบบตามท้องนาอะไรเงี้ยมันก็จะมีต้นปีบอยู่เห็นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ลักษณะของรากเนี่ยแล้วก็การที่เอามาปลูกในตัวบ้านอย่างนี้เนี่ยรอบๆดินเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้างที่เป็นเรียกว่ายังไงเดี๋ยวกำแพงกันดินลึกลงไปถึงข้างล่างแต่ความลึกของดินอันนี้มันจะเท่า1ชั้นเลยโดยที่ก้นของกระบะเนี่ยมันจะไม่มีโครงสร้างเลยมันก็จะเป็นดินที่ลึกมากที่สามารถทำให้ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้โดยที่ระดับของสวนเนี่ยจะถูกยกขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2ก็คืออย่างที่แพทบอกตอนแรกนะว่าชั้นแรกตอนเราเข้าบ้านมามันเป็นเซอร์วิสรอบๆแต่ตรงส่วนขอดนั้นคือดินหมดเลยแล้วก็อย่างปีบเนี่ยเท่าที่รู้มาก็คือรากมันจะไม่ได้รากมันแผ่ตามขนาดพุ่มใช่ไหมใช่ดังนั้นนี่คือเป็นรากแบบลงลึกมากกว่าโอเคแล้วคือเหมือนพอเวลาอยู่ในคอร์ดเนาะเขาถูกโปรเทคจากแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้แล้วแหละแล้วเขาจะขึ้นมาหาแสงตามลักษณะของสเปซที่เราให้เขาไว้อะไรพอได้เห็นบ้านทั้งหมดแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากถามแพทเราขอย้อนไปถึงเรื่องของ conceptual drawing นิดนึงว่าสุดท้ายพอกลับมาเช็คที่แพทบอกว่าลูกค้าเจ้าของบ้านเองเขาก็รู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะใช่พวกอิเลเมนต์ของหน้าต่างเนี่ยที่เราเขียนกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะไรเงี้ยเรียกว่าถูกแปลงออกมาเป็นกายภาพจริงๆอะไรเงี้ยหน้าต่างที่มันเกิดขึ้นหน้าต่างบ้านที่มันไม่เท่ากันมีต้นไม้แล้วมีคอร์ดอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยเรามีใส่ระเบียงกันไว้แล้วในรูปนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่ายังไงดีเรียกว่าอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยดีกว่าแล้วก็วิธีการใช้ conceptual drawing เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราสนใจอะไรเราก็จะใส่มันลงไปแค่นั้นอย่างวัสดุที่เหลือหรือว่าของที่เหลือห้องที่เหลืออะไรเงี้ยพอเวลาเราไม่สนใจปุ๊บเราก็ปล่อยมันแบงค์ไว้ก่อนแล้วว่าอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของมันนะปล่อยให้คนทำงานแล้วก็เวลาเรามองเข้าไปเนี่ยยังจินตนาการได้อยู่ว่าเราจะเติมอะไรต่อไปอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าพอเราแทนตัวเองเป็นคนออกแบบเหมือนแพทบ้างแค่งงว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจาก conceptual drawing เนี่ยมันมาจากอะไรขึ้นมาตอนไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือถามแทนเผื่อสมมติแบบมีคนจะมาให้แพทออกแบบแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่า conceptual drawing มันมาจากไหนแล้วเกิดสมมติเขารู้สึกว่าผมไม่ได้รู้สึกกับภาพนี้
มันจะมีการเปลี่ยนไหมแบบมาด้วยคอนเซปชวลดรอยิ่งอีกแบบนึงหรืออะไรเงี้ยมีแน่นอนถามว่ามันมาจากไหนเนาะมันมาจากบทสนทนากันระหว่างเรากับเจ้าของบ้านหรือว่าคุยกันเองในทีมพูดกันว่าแบบ requirement ตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรมันต้องการอะไรแล้วเราตอบโจทย์อันเนี้ยด้วยอะไรทีเนี้ยพอมันเริ่มถึงกระบวนการที่บอกว่าตอบโจทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มมีกายภาพขึ้นมาแล้วเราก็จะโน้ตเอากายภาพพวกนั้นไปใช้แล้วเริ่มเรียกว่าไงเริ่มวางเริ่มจัดการกับมันอะไรอย่างเงี้ยพอเราเห็นความสัมพันธ์ของเอลิเมนต์ต่างๆเข้าด้วยกันเนี่ยมันเริ่มเห็นเป็นสเปซลางๆองค์ประกอบต่างๆลางๆแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปต่อแต่ว่าอย่างที่แก๊ปถามเมื่อกี้ว่าแบบมันจะมีการเปลี่ยนไหมคือมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนคือเราต้องรีเช็คกลับไปกับเจ้าของบ้านว่าเราอยากพูดประเด็นเรื่องพวกนี้คุณว่ายังไงแล้วมันจะเหมือนเป็นแบบรูปที่เอาไว้เปิดบทสนทนาระหว่างเรากับเจ้าของบ้านแล้วก็ทำโจทย์อันนี้ไปด้วยกันซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของแบบงานคอลลาจอย่างเดียวป่ะมันเป็นอย่างอื่นได้ไหมหรือส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่มีทำหลายแบบมากเลยหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นคอลลาจหรือว่า axonometric คือหมายถึงเป็นรูปที่เป็น3มิติอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงองค์ประกอบเนี่ยแยกออกจากกันหรือว่าตัดเป็นเซกชันหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันทำในหลายรูปแบบถามว่ามุมมองไอ้พวกนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากเนื้อหาที่เราต้องการจะพูดในแต่ละโปรเจกต์มากกว่าครับก็เป็นวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจนะแล้วก็เรามีการคุยกับแพทว่าช่วงหลังแพทบอกว่าจะทำงานสเกลใหญ่แบบเป็นหลักพันตารางเมตรขึ้นเลยไงทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนที่กำลังจะสร้างบ้านในสเกลแบบนี้บ้างอะไรที่เขาจะต้องคิดถึงเป็นแบบลำดับแรกๆฮะต้องคิดถึงความต้องการว่าการใช้พื้นที่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าในบ้านที่หลักสเกลที่ใหญ่เนี่ยมันจะมีความต้องการอยู่เยอะอย่างเช่นหมายถึงว่ามันจะมีห้องเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยอย่างเช่นว่าห้องรับแขกมีกี่ห้องมันใช้งานยังไงมันมีหลักมีรอง1 2 3หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห้องในอันอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีจำนวนมากขึ้นตามไปด้วยแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเนี่ยคือเวลาเอาประโยชน์ใช้สอยพวกนี้จับมาเชื่อมต่อกันเราจะเชื่อมต่อกันยังไงอันเนี้ยพอเวลาจับมันมาเชื่อมต่อกันมันจะเกิดเป็นสถาปัตยกรรมเกิดขึ้นเวลาเราเขียนแปลนปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความสูงเป็นเท่าไหร่พอเวลาวางไปปุ๊บ human scale คนเนี่ยจะไปอยู่ในสเปซเนี้ยยังไงพอมอง2มิติเราจะเห็น3มิติทันทีแล้วมันจะเกิดเป็นซีนต่างๆประกอบกันขึ้นในหัวเรานี่แหละแล้วเราต้องเอาอันนั้นออกมาอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นเนาะว่าแบบบ้านหลังเนี้ยในพื้นที่ที่ชั้น2เนี่ยความสูงของฝ้าเนี่ยมันจะอยู่ที่3เมตรแล้วคนเนี่ยมันจะพอดีกับคนที่สเกล1.50 ถึง1.70 หรือแม้แต่สูง1.80 อะไรเงี้ยพอเวลาคนเดินผ่านเราจะรู้เนี่ยสเกลเนี้ยอันเนี้ยมันจะพอดีแล้วมันจะไม่รู้สึกว่าหวงเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับการจัด composition เวลาถ่ายรูปแหละว่าเรามีเฟรมอยู่เท่านี้แล้วเราจะใช้ระยะเท่าไหร่ถอยเข้าถอยออกยังไงจัดคนตัวเล็กตัวใหญ่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำซ้ำๆจนเรารู้แหละว่าสูตรเนี้ยเราใช้อันเนี้ยเป็นเลขที่พอดีครับจริงๆก็มันเป็นการย้ำเรื่องของสเปซอีกครั้งนึงว่ามีความสำคัญมากๆนะจริงๆซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราก็เรียนกันมาตั้งแต่สมัยเราแบบเด็กๆกันแล้วก็ใน1สเปซซึ่งแพทบอกว่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่อะแต่ถ้าต้นไม้มันอยู่ในสัดส่วนที่พอดีมันก็ทำให้บ้านหลังนี้เหมือนช่วยทอนสเกลกันมาแล้วก็ไม่ได้ดูโหว่งเกินไปสมมติถ้าเกิดมีต้นไม้เปลี่ยนจาก4ต้นเป็น1ต้นเลยแล้วมันอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นไปสูงขนาดนี้เป็นแบบเตี้ยๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหโดยรอบมันดูมันอาจจะมีพื้นที่ว่างมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งฝ้าเพดานเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะรู้สึกกันได้ชัดเลยว่าเวลาเราเข้าไปในพื้นที่แต่ละพื้นที่อย่างเงี้ยนะก็เป็นสิ่งที่สถาปนิกเองก็จะมีส่วนสำคัญเลยในการช่วยดีไซน์แต่ละพื้นที่ใช่สุดท้ายก็อยากจะถามแพทว่าในมุมมองของการเป็นสถาปนิกเนี่ยแพทให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดเวลาจะออกแบบบ้าน1หลังเนี่ยสถาปัตยกรรมเนาะมันถูกสร้างมาสำหรับคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนนี่แหละสำหรับเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในสถาปัตยกรรมเพราะว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะเป็นสื่อกลางระหว่างคนกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นยังไงมันก็จะถูกสะท้อนออกมาเป็นสถาปัตยกรรมแบบนั้น